กินกันเลยจะเป็นเส้นอุด้งจ้าเส้นใหญ่เหนียวนุ่มหนึบหนับอากาศฝนร้อนๆน้ำกินเส้นอุด้งกันนะจ๊ะทุกคนนี่เส้นอุด้งของเราร้อนติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังเส้นอุด้งใส่เนื้อสับเลื่อนจดนะสุดแรงไม่ได้